วมากครับทำให้ได้ทดลองเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเวลาทดลองทำให้เข้าใจบทเรียนได้ดีกว่ารู้สึกสนุกมากได้ทำแบบหลายอย่างได้ทำแบบไฟฟ้าได้ทำแบบเคมีแล้วก็ได้เรียนอีกอย่างหนึ่งหลายอย่างรู้สึกว่าได้โอกาสที่อาจจะไม่ได้จากที่บ้านครับแบบมาเรียนที่นี่แล้วมีอุปกรณ์เยอะพี่ๆก็เฟรนลี่ต่างๆช่วยมีความรู้เยอะช่วยอธิบายบางอย่างที่ไม่เข้าใจแล้วก็เข้าใจหลายๆอย่างมากขึ้นสำหรับใครที่กำลังจะมาสอบ MQ รอบ 2แนะนำให้มาเรียนแบบเยอะๆนะเพราะว่าสอบข้อสอบเป็นอย่าง